วันนี้เราจะพามาดูคอนโดห้องมุมเลขมงคลที่โครงการ ST พิษณุโลกกันค่ะหมายเลขห้องนี้นะคะนั่นก็คือ 99/9 ค่ะขนาดพื้นที่ห้องนะคะอยู่ที่ 37.44 ตารางเมตรค่ะประกอบไปด้วย 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวและห้องรับแขกค่ะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาได้เข้าพักอาศัยที่คอนโดนี้ค่ะมีส่วนกลางของคอนโดที่สามารถใช้บริการได้เลยเช่นสโมสรและสระว่ายน้ำค่ะบรรยากาศโดยรอบของคอนโดนะคะก็ร่มรื่นค่ะและมีหน่วยรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะคอนโดแห่งนี้นะคะอยู่ใกล้แหล่งชุมชนเช่นสนามบินพิษณุโลกโรงพยาบาลพิษณุเวชโรงพยาบาลพุทธชินราชโรงเรียนโลดจันทวิทย์เซเว่นอีเลฟเว่นโลตัสโกเฟสและมิสเตอร์ DIY ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคอนโดแห่งนี้สามารถติดต่อได้ที่ Line Official @ERA พิษณุโลกมีแอดด้วยนะคะและใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ